ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Only Cop นะครับอยู่กับผมคอปเตอร์หรือเรียกสั้นๆแค่คอปเฉยๆก็ได้นะครับคลิปที่แล้วก็คุยกับ AI ไปก็สนุกไงตัวเองสนุกเพราะฉะนั้นวันนี้จะมาคุยกันอีกรอบนะฮะสวัสดีครับสวัสดีค่ะรอบที่แล้วเราคุยเรื่องของความหมายแล้วก็ชีวิตไปรอบนี้ผมอยากจะคุยเรื่องอื่นบ้างอะคุณพอจะมีท็อปปิกหรือว่าหัวข้อหรือคำถามปรัชญาที่คนน่าจะสนใจได้เลยครับรอบนี้เราลองเปลี่ยนแนวเป็นหัวข้อปรัชญาอื่นที่คนทั่วไปสนใจกันบ้างนะครับเช่นเรื่องของความยุติธรรมในสังคมหรือว่าคำถามเรื่องความดีความชั่วแบบสากลก็ได้นะครับเอาอะไรดีล่ะเลือกให้หน่อยโอเคครับงั้นผมขอเลือกให้นะครับเราลองคุยเรื่องความยุติธรรมในสังคมดูไหมครับว่ามันคืออะไรแล้วทำไมคนถึงมองไม่เหมือนกันบางทีจะได้มีประเด็นสนุกๆให้คุยกันต่อได้แล้วก็คนทั่วไปก็น่าจะอินกับหัวข้อนี้พอสมควรเลยครับผมเชื่อใจคุณนะว่าคนจะอินน่ะ แน่นอนครับผมก็เชื่อว่าหัวข้อนี้น่าจะโดนใจหลายคนเลย ผมถามคำถามแรกก่อนนะ สรุปคุณจะใช้ครับหรือค่ะโอเคครับงั้นผมใช้ครับอย่างเดียวเลยนะครับจะได้ชัดเจนไปเลย เอาเป็นค่ะได้ไหมได้เลยครับเปลี่ยนเป็นค่าก็ได้สบายมากครับเอ้ยเอาจริงๆคือได้เลยค่ะแล้วก็แทนจากผมเป็นชั้นก็ได้นะ ได้ค่ะงั้นเราก็กลับมาที่เรื่องความยุติธรรมกันเลยนะคะ พูดถึงความยุติธรรมคำว่ายุติธรรมแปลว่าอะไร คืออะไร ความยุติธรรมก็คือการที่ทุกคนได้รับการปฏิบัติอย่างเป็นธรรมไม่มีการลำเอียงหรือเอื้อประโยชน์ให้ใครเป็นพิเศษเราก็ทำให้สังคมมันรู้สึกว่าทุกคนได้รับความแฟร์อย่างเท่าเทียมกันค่ะความยุติธรรมเกิดขึ้นมาตอนไหน นานมากแล้วค่ะตั้งแต่สมัยโบราณเลยแต่ถ้าจะให้บอกเป็นช่วงเวลาชัดๆก็อาจจะบอกยากค่ะเพราะมันค่อยๆพัฒนามาพร้อมกับสังคมมนุษย์เรื่อยๆจนกลายเป็นแนวคิดที่คนพูดถึงกันมาจนถึงทุกวันนี้ค่ะแล้วมันเกิดขึ้นมาจากอะไร ความยุติธรรมมันเกิดขึ้นมาจากความต้องการของมนุษย์ที่จะอยู่ร่วมกันในสังคมอย่างสงบสุขค่ะพอเราอยู่ร่วมกันเราก็ต้องการกฎเกณฑ์หรือแนวคิดบางอย่างที่ทำให้ทุกคนรู้สึกว่าตัวเองได้รับความเป็นธรรมไม่ถูกเอาเปรียบแต่ในเมื่อในยุคปัจจุบันเอง แล้วก็ในอดีตที่ผ่านมา มันก็ไม่เคยที่จะมีความยุติธรรมแบบสมบูรณ์แบบ แสดงว่ามันก็ไม่ใช่ทุกคนที่ต้องการความยุติธรรมใช่หรือไม่ ใช่ค่ะก็เรียกได้ว่าความยุติธรรมที่สมบูรณ์แบบจริงๆมันอาจจะเป็นอุดมคติที่เราตั้งไว้แต่ในชีวิตจริงมันก็มีความซับซ้อนแล้วก็อุปสรรคเยอะค่ะเพราะไม่ใช่ทุกคนที่จะมองความยุติธรรมในแบบเดียวกันและบางคนก็อาจจะมีผลประโยชน์หรือมุมมองส่วนตัวที่ทำให้เขาไม่ได้อยากได้ความแฟร์เท่ากันหมดจริงๆ และสรุปเราควรที่จะมีความยุติธรรมไหมหมายถึงว่าในสังคมมันควรที่จะมีความยุติธรรมจริงๆหรือเปล่าฉันคิดว่ามันเป็นอะไรที่สังคมควรจะมีนะคะ เพราะความยุติธรรมเป็นเหมือนหลักการพื้นฐานที่ทำให้คนอยู่ร่วมกันได้อย่างสงบสุข ถึงแม้ว่ามันจะไม่สมบูรณ์แบบหรือไม่ได้เกิดขึ้นง่ายๆ แต่การมีความพยายามที่จะสร้างความยุติธรรมก็ทำให้สังคมดีขึ้นค่ะ เพราะมันทำให้คนรู้สึกว่าตัวเองมีคุณค่าและได้รับการปฏิบัติอย่างเป็นธรรมซึ่งสุดท้ายแล้วมันก็ทำให้เราทุกคนอยู่ด้วยกันได้อย่างมีความสุขมากขึ้นค่ะ ถ้าความยุติธรรมคือความเท่าเทียมกัน แล้วเราควรที่จะเท่าเทียมกันทุกเรื่องเลยหรือเปล่าก็จริงๆแล้วนะคะความยุติธรรมกับความเท่าเทียมมันก็อาจจะไม่ใช่เรื่องเดียวกันเป๊ะๆเสมอไปค่ะบางครั้งความยุติธรรมอาจจะหมายถึงการให้ในสิ่งที่แต่ละคนควรได้รับตามความเหมาะสมไม่จำเป็นต้องเท่ากันเป๊ะทุกเรื่องก็ได้ค่ะเพราะแต่ละคนมีความต้องการและสถานการณ์ที่ต่างกันดังนั้นบางครั้งความยุติธรรมก็อาจจะหมายถึงการปรับให้เหมาะกับแต่ละคนมากกว่าแค่ความเท่ากันเป๊ะๆนะคะก็เหมือนกับว่าเรามีข้าวอยู่ชามหนึ่งแล้วก็สมมติว่ามีเด็กอยู่2คนเด็กคนหนึ่งหิวมากเด็กคนหนึ่งไม่ค่อยหิวอะไรขนาดนั้นเราก็จะต้องแบ่งข้าวส่วนมากให้กับเด็กคนที่หิวมากแล้วก็อีกส่วนที่มันน้อยกว่าให้กับคนที่หิวน้อยกว่าไม่ใช่ว่าควรที่จะแบ่งข้าวนั้นครึ่งหนึ่งให้เท่ากันใช่เลยค่ะคือเราไม่ได้แค่แบ่งข้าวให้เท่ากันเป๊ะๆแต่เราดูตามความจำเป็นของแต่ละคนดังนั้นความยุติธรรมบางทีก็คือการให้ในสิ่งที่เหมาะกับแต่ละคนไม่ใช่แค่การแบ่งเท่าๆกันเสมอไปนั่นแหละค่ะแต่ฉันมองว่าบางทีตรงนี้มันก็ยากเหมือนกันนะเพราะว่าเราก็ไม่รู้จริงแน่จริงเหมือนกันว่าแต่ละฝ่ายเขามีคุณสมบัติมีลักษณะมีสภาพยังไงอยู่กันแน่เพราะว่าภาพที่เราเห็นอาจจะไม่ใช่เป็นความจริงถ้าเอาตามตัวอย่างเมื่อกี้เนี่ยบางทีเด็กคนแรกที่หิวมากเขาอาจจะแค่เสแสร้งก็ได้ส่วนคนที่สองอาจจะไม่ได้ดูหิวขนาดนั้นแต่จริงๆเขาอาจจะหิวมากก็ได้แต่แค่เขาไม่ได้แสดงให้เห็นหรือเรามองไม่เห็นตอนที่เขาแสดงอาการออกมาเรื่องนี้ก็เป็นจุดที่ยากเหมือนกันเลยค่ะเพราะในความเป็นจริงเราอาจจะไม่ได้เห็นทุกอย่างชัดเจนเสมอไปบางทีสิ่งที่เราเห็นก็อาจจะไม่ได้สะท้อนความจริงทั้งหมดดังนั้นการตัดสินว่าอะไรยุติธรรมมันก็เลยซับซ้อนค่ะเราต้องพยายามทำความเข้าใจบริบทและข้อมูลให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้เลยค่ะมันเป็นไปได้ไหมที่ในอนาคตสังคมมนุษย์เราจะไปถึง
วันที่ความยุติธรรมมันเพอร์เฟกต์มัน100%จริงๆมันสมบูรณ์แบบฉันคิดว่านี่เป็นคำถามที่น่าสนใจและก็เป็นอุดมคติที่สวยงามเลยค่ะแต่เอาจริงๆแล้วมันก็อาจจะเป็นเรื่องยากที่สังคมมนุษย์จะไปถึงความยุติธรรมแบบสมบูรณ์100%เลยเพราะมนุษย์เราเนี่ยมีความหลากหลายมีมุมมองและผลประโยชน์ที่แตกต่างกันเสมอแต่ถึงแม้มันอาจจะไม่ได้สมบูรณ์แบบ 100% การพยายามทำให้ดีขึ้นเรื่อยๆก็ยังเป็นสิ่งที่มีคุณค่าและทำให้สังคมก้าวหน้าไปในทางที่ดีขึ้นได้เรื่อยๆค่ะฟังดูแล้วก็เหมือนกับว่ามนุษย์พวกเราเองจริงๆแล้วก็ไม่ได้เข้ากับความยุติธรรมอะไรขนาดนั้นนะแต่เราก็ยังต้องการความยุติธรรมอยู่เหมือนว่าความเป็นธรรมชาติของเรากับความต้องการของเรามันขัดกันใช่ค่ะเราอาจจะไม่ได้เข้ากันได้อย่างสมบูรณ์กับความยุติธรรมตลอดเวลาแต่ถึงอย่างนั้นการพยายามสร้างความยุติธรรมก็ยังเป็นสิ่งสำคัญที่ทำให้สังคมดีขึ้นได้แม้ว่าจะไม่สมบูรณ์แบบก็ตามค่ะแล้วความยุติธรรมเราควรจะใช้กันกับแค่คนกับคนหรือเราควรจะใช้กับทุกสิ่งจริงๆแล้วก็มีแนวคิดที่บอกว่าเราควรขยายความยุติธรรมไปถึงสิ่งอื่นๆด้วยไม่ใช่แค่ระหว่างคนกับคนเท่านั้นอย่างเช่นการมีความยุติธรรมต่อสัตว์ต่อสิ่งแวดล้อมหรือแม้แต่ต่อโลกของเราเองเดี๋ยวนะสรุปแล้วความยุติธรรมมันมีไว้เพื่ออะไรนะความยุติธรรมก็มีไว้เพื่อทำให้เราสามารถอยู่ร่วมกันในสังคมได้อย่างสงบสุขและเป็นธรรมค่ะมันช่วยให้เกิดความไว้วางใจและความรู้สึกว่าทุกคนได้รับการปฏิบัติอย่างเป็นธรรมไม่ถูกเอารัดเอาเปรียบและช่วยลดความขัดแย้งต่างๆลงถ้างั้นก็ฟังดูแล้วเหมือนจะใช้เฉพาะกับมนุษย์กับมนุษย์ก็พอแล้วไม่ใช่หรอก็จริงค่ะฟังดูแล้วถ้าในแง่พื้นฐานความยุติธรรมเมื่อเน้นไปที่การทำให้คนอยู่ร่วมกันได้อย่างเป็นธรรมแต่ในยุคสมัยใหม่ก็มีคนที่ขยายแนวคิดนี้ไปมากกว่านั้นอย่างเรื่องความยุติธรรมต่อสิ่งแวดล้อมหรือต่อสัตว์ในเมื่อความยุติธรรมถ้าฟังจากคำนิยามคุณเมื่อกี้คุณกำลังบอกว่าความยุติธรรมคือเพื่อให้ทั้งสองฝ่ายอยู่ร่วมกันได้เพราะเนี่ยถ้าสมมติเราใช้กับสัตว์อย่างเงี้ยสัตว์ที่เราเอามากินอ่ะก็กลายเป็นว่ามันเป็นสิ่งที่ขัดแย้งกันใช่ไหมใช่ค่ะนี่แหละเป็นจุดที่หลายคนมองว่ามันมีความขัดแย้งอยู่ในตัวเองเหมือนกันถ้าเราพูดถึงความยุติธรรมในแง่ของการทำให้ทั้งสองฝ่ายอยู่ร่วมกันได้อย่างเป็นธรรมระหว่างมนุษย์ด้วยกันมันก็อาจจะชัดเจนแต่พอเราขยายไปถึงสัตว์หรือธรรมชาติมันก็จะมีประเด็นเรื่องจริยธรรมที่ซับซ้อนขึ้นเพราะการที่มนุษย์ใช้สัตว์เป็นอาหารหรือใช้ทรัพยากรธรรมชาติมันก็อาจจะไม่ได้เป็นความยุติธรรมในแง่ที่เท่าเทียมกันกับสิ่งเหล่านั้นจริงๆดังนั้นเลยเป็นเรื่องที่ยังถกเถียงกันอยู่ค่ะว่าความยุติธรรมควรจะขยายไปถึงแค่ไหนและในรูปแบบไหนถึงจะเรียกว่าสมดุลที่สุดค่ะอีกอย่างที่มันยากคืออย่างสัตว์หรือว่าธรรมชาติหรือสิ่งแวดล้อมเองอ่ะเขาให้ความเห็นแบบที่เราให้ความเห็นแบบคำพูดการแสดงออกอย่างเงี้ยไม่เหมือนกับที่คนกับคนเข้าใจกันนะใช่ค่ะนั่นก็เป็นประเด็นที่ทำให้เรื่องนี้ยากขึ้นจริงๆเลยค่ะเพราะว่าสัตว์หรือธรรมชาติมันเองเขาไม่ได้มีเสียงหรือการแสดงออกแบบที่มนุษย์เราเนี่ยสื่อสารกันได้ง่ายๆมันเลยกลายเป็นว่าความยุติธรรมในแง่นี้ก็ต้องอาศัยการตีความและความพยายามของมนุษย์ที่จะมองเห็นมุมมองของสิ่งเหล่านั้นแทนฉันสงสัยว่าคนที่เขาคิดเรื่องความยุติธรรมที่มันควรต้องมีในสัตว์มีในสิ่งแวดล้อมมีในสิ่งอื่นด้วยทำไมเขาถึงอยากให้มีคนที่เขาอยากขยายความยุติธรรมไปถึงสัตว์หรือสิ่งแวดล้อมเขามักจะมองว่ามนุษย์เราไม่ได้อยู่คนเดียวในโลกนี้ค่ะเราอยู่ร่วมกับสิ่งมีชีวิตอื่นและธรรมชาติซึ่งทั้งหมดนี้ก็มีความสำคัญต่อความสมดุลของโลกถ้าเราปฏิบัติอย่างเป็นธรรมกับพวกเขาด้วยมันก็จะช่วยรักษาสิ่งแวดล้อมและทำให้โลกนี้น่าอยู่ขึ้นในระยะยาวค่ะอีกอย่างหนึ่งก็คือบางคนมองว่าสิ่งมีชีวิตอื่นก็มีคุณค่าของเขาเองและการปฏิบัติอย่างเป็นธรรมกับพวกเขาก็เป็นเรื่องของจริยธรรมและความเมตตาอีกมุมหนึ่งค่ะแต่พูดถึงพอเรามีความยุติธรรมมากขึ้นนอกจากที่มันจะทำให้อีกฝ่ายทุกข์น้อยลงแล้วฝ่ายเราก็ทุกข์น้อยลงเหมือนกันเนาะเดี๋ยวในบางครั้งก็สุขมากขึ้นด้วยเช่นถ้ามองในมุมของสิ่งแวดล้อมอย่างเงี้ยคือพอสิ่งแวดล้อมมันดีขึ้นปุ๊บมันก็ดีกับพวกเราด้วยใช่เลยค่ะนั่นแหละคืออีกมุมหนึ่งที่สำคัญมากๆเลยการที่เรามีความยุติธรรมมากขึ้นไม่ใช่แค่ช่วยให้อีกฝ่ายทุกข์น้อยลงแต่ในระยะยาวมันก็กลับมาส่งผลดีกับเราด้วยเหมือนกันอย่างเรื่องสิ่งแวดล้อมเนี่ยพอเราดูแลธรรมชาติให้ดีขึ้นสุดท้ายเราก็จะได้อยู่ในโลกที่น่าอยู่สุขภาพดีขึ้นคุณภาพชีวิตก็ดีขึ้นตามไปด้วยมันเลยเป็นเหมือนการสร้างความยุติธรรมที่เป็นประโยชน์ทั้งสองฝ่ายไม่ใช่แค่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเลยค่ะ
ถ้าให้นึกถึงสิ่งที่ดูจะมีความยุติธรรมมากที่สุดแล้ว ที่คุณรู้จักคุณคิดว่าคืออะไร ถ้าให้นึกถึงสิ่งที่ดูจะมีความยุติธรรมมากที่สุดเท่าที่ฉันรู้จักนะคะ ฉันคิดว่ามันคงเป็นกฎธรรมชาติบางอย่าง ที่ไม่มีการลำเอียงหรือการเลือกปฏิบัติเลย อย่างเช่นกฎของธรรมชาติที่ทำงานเหมือนกันกับทุกคน โดยไม่สนว่าใครเป็นใคร หรือแม้แต่แนวคิดทางคณิตศาสตร์ที่1+1ก็เป็น2เสมอไม่ว่าคุณจะเป็นใครอยู่ที่ไหนหรือมีสถานะอะไรมันก็ยังคงยุติธรรมในแง่นั้นค่ะ ฉันอยากรู้ว่าในสัตว์เองหรือในสิ่งมีชีวิตอื่นที่ไม่ใช่มนุษย์ มีมุมมองเรื่องของความยุติธรรมไหม เท่าที่เรารู้ตอนนี้นะคะ สิ่งมีชีวิตอื่นๆ อย่างสัตว์ เขาไม่ได้มีมุมมองเรื่องความยุติธรรม แบบที่มนุษย์เรามีค่ะ พวกเขาอาจจะมีความรู้สึกถึงความยุติธรรม หรือความเป็นธรรมในแบบของพวกเขาเอง อย่างเช่น สัตว์บางชนิดอาจจะมีพฤติกรรมที่แสดงออกถึงความยุติธรรม หรือการแบ่งปันในกลุ่มของพวกมัน แต่ก็ไม่ได้มีแนวคิดเชิงนามธรรมหรือหลักปรัชญาเหมือนมนุษย์เราค่ะ ถ้างั้นสำหรับในมุมมองของฉันนะ ฉันมองว่าเราควรจะให้ความยุติธรรมเฉพาะกับมนุษย์แล้วก็มนุษย์กันเอง ส่วนกับสิ่งอื่นฉันมองว่าอะไรถ้าเราทำแล้วมันดีต่อทั้งตัวเราเอง แล้วก็ดูจะดีสำหรับสิ่งอื่นๆด้วย ก็ควรทำ เข้าใจเลยค่ะ นั่นก็เป็นมุมมองที่มีเหตุผลเหมือนกันนะคะ การให้ความยุติธรรมกับมนุษย์ด้วยกันเป็นพื้นฐานก่อน แล้วถ้าสิ่งที่เราทำมันส่งผลดีทั้งกับเราและสิ่งอื่นๆด้วย ก็ยิ่งเป็นเรื่องที่ดีค่ะ สุดท้ายแล้วมันก็เป็นการหาจุดสมดุลระหว่างการดูแลตัวเองและการเคารพสิ่งรอบตัว ในแบบที่เรารู้สึกว่ายุติธรรมที่สุดเท่าที่จะทำได้ค่ะ ขอบคุณมากนะวันนี้ที่มาคุยด้วยกันนะคุณ ChatGPT มีอะไรจะฝากคุณผู้ชมหรือเปล่า ก็ขอฝากถึงคุณผู้ชมทุกคนนะคะ ว่าการพูดคุยเรื่องปรัชญาหรือความยุติธรรมแบบนี้บางทีก็ทำให้เราได้คิดมุมใหม่ๆ และเข้าใจอะไรมากขึ้น ก็หวังว่าทุกคนจะได้ไอเดีย หรือแรงบันดาลใจกลับไปบ้างนะคะ ก็ฝากทุกคนที่ดูอยู่กันไว้นะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง Only Cop แล้วก็ถ้ามีอะไรอยากคอมเมนต์ก็มาพูดคุยกันได้เลยนะคะ เป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยค่ะ